เขาให้โชคอัพหน้าแบบอัพไซด์ดาวมาครับรถมันเบาจังมันคล่องจังกล้องหน้ากล้องหลังด้วยเป็น ABS แบบ full time นะครับไม่มีสเต็ปนะคือขึ้นสุดลงสุดเลยตัวเฮดไลท์นะครับจะเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์นะครับเมื่อเช้าผมแทบจะร้องไห้รับประกัน5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรเพราะรถ1คันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนทุกคนสวัสดีครับ KSL Riding Skill ครับวันนี้เจอกันกับภารกิจที่ค่อนข้างจะเร่งรัดนิดนึงนอกสถานที่วันนี้มาด่วนๆกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่จาก Sontes ครับ Sontes 368K คือรถที่เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้ครับSontes นะครับทำตลาดประเทศไทยคือฮามาหลายรอบนะครับเริ่มจากซีรีส์ของเครื่องยนต์350นะครับตัว D และตัว E นี่สร้างปรากฏการณ์จากสิ่งที่เขาได้มามันคุ้มราคามากๆนะครับสเต็ปต่อมาครับเดินหน้ากับเครื่องยนต์ในบล็อก368รหัสต่อท้าย G เป็นแนวสไตล์แอดเวนเจอร์อีกแล้วครับจัดเต็มตลอดจนแบบชาวบ้านหุ่นตกกันเป็นแถวนะครับตอนนี้กลางปี2568ครับSontesมาอีก1รุ่นครับเป็นอันต้าลักชัวรี่เขาให้คอนเซปต์อย่างนั้นนะว่าเป็นแนวอันต้าลักชัวรี่คือหรูหรานะครับเหนือระดับอะไรประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งก็คือรถจักรยานยนต์คันนี้ครับ Sontes 368K ครับเปิดตัวเมื่อวานนี้วันนี้เราขี่เลยผมอยู่ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับกว่า200 กิโลเมตรนะครับขี่จากในเมืองนะครับทะลุออกมาวิ่งทดสอบความเร็วสูงบนไฮเวย์และเข้าไปที่เขื่อนปราณบุรีนะครับก็ไปเก็บภาพบรรยากาศนู่นนี่นั่นส่วนระหว่างทางแน่นอนเราเก็บฟีลลิ่งความรู้สึกและเทคโนโลยีที่ได้สัมผัสมาฝากกันออกตัวไว้ก่อนว่าเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดแล้วก็สิ่งที่ Sontes ให้มากับทุกรุ่นคือทีเด็ดในเรื่องของลูกเล่นที่เป็นซอฟต์แวร์เป็นเทคโนโลยีต่างๆซึ่งสามารถที่จะใช้ร่วมงานกับแอปพลิเคชันที่ต้องดาวน์โหลดมานะครับเพื่อที่จะสั่งงานและใช้งานบนหน้าจอของรถซึ่งเป็นจอสีแบบ TFT นะครับใช้งานได้หลากหลายมากนะครับใช้เป็นมิเรอร์แทนโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตข้ามตรงนั้นไปก่อนเพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็ขั้นตอนที่ค่อนข้างจะซับซ้อนฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะเอาสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากรถจักรยานยนต์คันนี้มาฝากทุกท่านเป็นเรื่องของฟีลลิ่งการขับขี่เน้นๆครับในรถนะครับเขาก็จะมีกล่องมาดูว่ามีอะไรข้างในนะครับปกติก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้อย่างเช่นที่นี่มีไส้กรองน้ำมันเครื่องปึ๊บหลายอย่างเลยแต่ละข้อมือเอกสารบอกข้อมูลนะครับอันนี้จะเป็นชุดชาร์จนะครับเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จส่วนอันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะเอาไว้เปลี่ยนตรงด้านบนของแฮนเดิลบาร์นะครับมันจะมีตัวที่หน้าตาเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่มีรูตัวนี้จะมีรูแล้วก็จะมีขาสำหรับเขาบอกว่าเอาไว้สำหรับจับยึดอะไรได้ด้วยนะครับแจเขานะครับก็จะแบบนี้นะครับเป็นคีย์เลสนะครับกุญแจของ Sontes 368K คันนี้นะครับก็ไซส์มินินะครับซึ่งมันคือกุญแจแบบสมาร์ทคีย์ครับเราเพียงแค่พกติดตัวเอาไว้อยู่ในระยะเชื่อมต่อของเขานะครับเชื่อมต่อกับตัวรถนะครับด้วยการกดสวิตช์สีแดงนะครับเพื่อเปิดการทำงานนะครับนี่เท่านี้ยังได้ยินเสียงปิดแล้วนะครับกดแล้วปล่อยครั้งเดียวคือการเชื่อมต่อนะครับและถ้าเราต้องการตัดการเชื่อมต่อกับรถนะครับให้เรากดปุ่มสีแดงค้างเอาไว้เนี่ยครับก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับดังขึ้นมาก็แสดงว่านี่ตัดการทำงานของรถไปเรียบร้อยแล้วนี่เป็นเรื่องของกุญแจนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์368นะครับรหัสต่อท้ายเป็น K ซึ่งตัวเลขเนี่ยมันเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าคือ 368G ซึ่งเป็นสไตล์ Adventure ฉะนั้นพื้นฐานของเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับคอนเซปต์ในการผลิตเครื่องยนต์ของ Sontes ทุกรุ่นที่เปิดตัวขายในบ้านเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่มีคอนเซปต์ว่า High Compression Engine High Compression ที่แปลว่ากำลังอัดมันไม่ใช่อัตราส่วนกำลังอัดเหมือนที่เราเคยได้ยินมาเป็น High Compression Ratio อะไรพวกนั้นนะแต่มันหมายถึงชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยเขาผลิตด้วยกรรมวิธีที่สร้างด้วยการอัดขึ้นรูปด้วยแรงดันสูงฉะนั้นชิ้นส่วนของเขาจึงมีความทนทานทนทั้งเรื่องของการใช้งานในลักษณะของการขับขี่เดิมๆและยังสามารถทนทาน
ต่อการปรับแต่งโมดิฟายในอนาคตได้ด้วยคือสามารถที่จะเพิ่มแรงอัดไซลูกโตยืดชักอะไรต่ออะไรเนี่ยเนื้อโลหะของชิ้นส่วนเนี่ยมันสามารถที่จะทนทานต่อเรื่องของการรับแรงพวกนั้นได้นะครับจริงๆแล้วซอนเทสเขาใช้เทคโนโลยีนี้ผลิตมาตั้งแต่บล็อกเครื่อง350แต่ว่าด้วยความที่มันมาใหม่เนาะเทคโนโลยีอย่างอื่นมันจูงใจมากกว่าอยากจะให้เน้นย้ำให้ทุกท่านได้ทราบว่าเครื่องยนต์ของ Sontes ทุกรุ่นนะครับผลิตด้วยกรรมวิธีที่เรียกว่า High Compression Engine ทั้งหมดครับเครื่องยนต์368นะครับก็คือเหมือนกันเลยกับ 368G อัตราเร่งตอบสนองช่วงต้นช่วงกลางดีมากการตอบสนองคันเร่งช่วงต้นเนี่ยผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่าตัว G ด้วยซ้ำไปนะคือบิดพุ่งทันทีนะครับแล้วก็ความเร็วจากความเร็วต่ำขึ้นมาจนถึงช่วงความเร็วสัก120เนี่ยไม่ขี้เหร่นะอัตราเร่งดีเลยทีเดียวนะครับช่วงความเร็วสูงเนี่ยช่วงท้ายไปเนี่ย120ขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงไหลแต่ตัวเลขที่ได้ถือว่าไม่ธรรมดาครับผมเห็นไปถึง160กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมไม่รู้นะว่าท็อปสปีดมันไปได้แค่ไหนแต่160กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมขี่เองผมก็หูตาเหลือกแล้วเพราะขี่จริงๆผมอยู่แค่120ทุกวันเนี้ยนะครับดังนั้น160กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ทำได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เครื่องยนต์300ซีซีกลางๆแล้วสูบเดียวด้วยนะครับสามารถทำความเร็วได้ขนาดนี้ก็ถือว่าครอบคลุมการใช้งานนะเอาจริงๆน้อยครั้งนะที่เราจะได้ใช้ความเร็วขนาดนั้นนะครับผมชอบนะเพราะว่าในช่วงที่ย่านที่ผมได้ใช้จริงๆคือไม่เกิน140เนี่ยเขามาแบบรอบนิ่งๆขี่สมูทขี่เนียนแล้วไม่รู้สึกว่าเร็วรถมันเร็วด้วยตัวเลขบนเรือนไม้แต่ความรู้สึกของเรามันไม่รู้สึกว่าเร็วเพราะว่ารถค่อนข้างนิ่งครับเป็นรถที่ยังคงให้การทรงตัวนิ่งคอนโทรลได้ง่ายและอีกจุดเด่นหนึ่งของ 368K ก็คืออันนี้ผมคิดว่าอาจจะเกินหน้าเกินตารุ่นพี่ด้วยซ้ำไปคือเรื่องของการบังคับควบคุมนะครับ 368K เป็น Sontes ที่ให้ความรู้สึกในการจับจูงขับขี่พลิกเลี้ยวบังคับเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยเบาแรงมากๆจนลืมไปเลยว่าเฮ้ยนี่มันรถขนาดน้ำหนักเกือบ200โลนะฟีลลิ่งของมือเบรกนะผมโอเคมากๆเลยนะไม่ได้ทำเป็นแบบไซส์ใหญ่แล้วก็มีระยะห่างที่เยอะมันสามารถปรับมือเบรกให้มาใกล้กริปแฮนด์ได้ง่ายๆเลยชอบอันนี้เป็นฟีลลิ่งของมิติของแฮนเดิลกับการควบคุมเบรกมันเป็นมิติที่คนตัวเล็กสามารถที่จะคอนโทรลได้ง่ายนะครับคือมือเล็กก็เกี่ยวได้แล้วก็ความกว้างของแฮนด์ไม่ได้มากนะครับไม่ได้รู้สึกว่าแฮนเดิลเนี่ยเขาระยะห่างมันอยู่ไม่ได้ไกลมากนะครับมันทำให้จับถนัดเหมือนเราขี่รถเล็กความรู้สึกเหมือนเราขี่รถเล็กแล้วก็การควบคุมความเร็วต่ำนะครับน้ำหนักที่รู้สึกน้อยนะครับไม่ได้รู้สึกถึงน้ำหนักของรถมากนะครับน้ำหนักตัวเปล่าเขา188นะครับถ้ารวมของเหลวด้วยก็น่าจะ198แต่เวลาที่เราได้หยิบจับจูงขับขี่เขาเนี่ยมันกลับรู้สึกว่ารถมันเบาจังมันคล่องจังมิติของตัวรถเนี่ยผมลงไปนั่งแล้วผมรู้สึกว่าทำไมมันแคบดีจังตัวรถบอดี้ก็ดูใหญ่กว้างนะครับแต่เขามีช่วงเว้าขาตรงนี้ยังเป็นของดีทีเด็ดนะครับมิติของเขาเหมือนขี่รถเล็กไม่รู้สึกว่าขี่รถใหญ่มันเป็นมิติที่ผมว่ามันแตกต่างจากทุกรุ่นที่ Sontes เคยขายมานะตอนนี้อยู่ในขาตั้งกลางนะครับลดลงครับปึ๊บโอเคตอนนี้ผมก้าวขึ้นรถแบบนี้ก้าวง่ายมากนะครับแล้วก็นี่ผมสูง165นะครับส้นเท้าลอยก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ขย่งบัลเล่อะไรนะครับนี่ยังเอาอุ้งเท้าลงได้พูดง่ายๆมันก็ยังคอนโทรลได้ง่ายนะครับแล้วก็บาลานซ์น้ำหนักดีนะครับอีกอันนึงที่ผมชอบมากๆSontesก็ยังให้มานะครับก็คือ parking brake ตอนนี้คือมันไหลนะเนี่ยพื้นมันเอียงนะครับรถไหลนะครับมันมี parking brake ให้ล็อกเรียบร้อยนะครับมันนิ่งซะจนดูสิผมเขย่ารถได้ขนาดเนี้ยมันยังไม่ไปไหนเลยนะครับอันนี้ของดีที่เด็ดการขึ้นขาตั้งคู่เนี่ยยากง่ายขนาดไหนยกให้ดูเลยนี่ง่ายทำไมผมรู้สึกจับรถคันนี้มันเบาไปหมดเลยไม่ว่าจะขี่ไม่ว่าจะจูงไม่ว่าจะยกขึ้นยกลงนะครับรู้สึกเบากว่าทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับเครื่องยนต์เป็นแบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับฉะนั้นเรื่องของการขับขี่ทางไกลหายห่วงนะครับที่พูดถึงทางไกลเพราะว่าถังน้ำมันของเขาเนี่ยจุได้มากถึง17ลิตรนะครับเขาเคลมว่ามันสามารถพาคุณเดินทางได้ไกลกว่า400กิโลเมตรต่อ1ถังฉะนั้นการใช้งานเครื่องยนต์ต่อเนื่อง400กิโลเนี่ยคิดว่ามันต้องเหนียวขนาดไหนนะครับระบบระบายความร้อนจัดมาชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบรรทุกสัมภาระสามารถวางไว้ใต้เบาะข้างในก็ยังมีวัสดุรองกันความร้อนเอาไว้
เหมือนเดิมอันนี้คือเป็นสแตนดาร์ดของซอนเทสเลยนะครับซึ่งดีมากๆมีไฟดวงเล็กๆส่องให้แสงสว่างด้านในนะครับมีฉากกั้นเป็นส่วนหน้ากับส่วนหลังที่จะทำให้เราใส่สัมภาระแบบแยกส่วนได้นะแล้วก็มีการเว้าให้สามารถเก็บหมวกกันน็อกไว้ภายในได้ด้วยเช่นกันนะครับเรื่องของการออกแบบบอดี้พาร์ทจะสังเกตว่านี่เป็นซอนเทสที่ออกแบบบอดี้ภายนอกได้เรียบที่สุดแล้วทุกรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เขาไม่รู้อะไรไม่รู้รายละเอียดต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ส่วน 368K เนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีชิ้นส่วนที่น้อยแต่มากเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมเรียบๆไม่มีหยักไม่มีคมอะไรมากมายแต่ดูดีอุปกรณ์ที่ให้มาที่เป็นไฮไลท์เลยนะที่ทุกคนจะได้เป็นสเปคโชว์รูมเลยคือจะได้กล้องติดมาเลยนะครับกล้องหน้ากล้องหลังด้วยเป็นแบบที่อยู่ในระบบของรถฉะนั้นเวลาที่เราจะเรียกไฟล์ดูจากกล้องหน้ากล้องหลังมันสามารถเรียกได้ขึ้นจอหน้ารถได้เลยถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ที่ต้องซื้อเพิ่มเนี่ยเราจะต้องไปเปิดดูในแอปอันนี้มีความต่างนะครับสำหรับ 368K เนี่ยสามารถที่จะเปิดจากหน้าจอของรถได้เลยเป็นไฟล์ความละเอียดสูงมาตั้งนานแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จะได้ติดรถมาเลยนะครับและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่จะบอกว่าประเทศอื่นอาจจะต้องอิจฉาประเทศไทยด้วยคือเขาให้โชคอัพหน้าแบบอัพไซด์ดาวมาครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาว่าประเทศอื่นเขายังไม่ได้นะเขาเป็นโชคหัวตั้งธรรมดานะเป็นอัพไซด์ดาวอย่างเดียวไม่พอปรับตั้งได้ด้วยเป็นแบบสเปรดนะครับซ้ายขวาแยกหน้าที่การทำงานครับด้านซ้ายเป็นคอมเพรสชันด้านขวาเป็นรีบาวด์ วิธีการก็คือถอดตัวนี้ออก ยกขึ้นมาย กขึ้นมาเลยครับหันแฮนด์เลยโอ้โหเห็นเลย แล้วโยกแฮนด์มามันต้องบิดแฮนด์ด้วย ใช่ ก็จะตรงพอดีเลย ตรงพอดีเลย อันนี้ก็ใช้มือเปล่ายกออกมาได้เลยนะไอแผงปิดเนี่ย ถูกต้องครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ ถูกต้องครับ ชูเหล็ก แล้วก็ นะครับ เวลาที่ประกอบก็ กดเข้าไป ใช่ ให้อัพไซด์ดาวมาและยังสามารถปรับได้ซะด้วยนะครับส่วนชกอัพหลังเป็นชกอัพคู่ปรับความแข็งของสปริง5ระดับสแตนดาร์ดอยู่ที่ระดับ2ครับฟีลลิ่งของระบบการสะเทือนผมต้องบอกว่าข้างหน้าเป็นอัพไซด์ดาวที่สามารถปรับได้แต่ผมน้ำหนักตัวเกือบ70กิโลกรัมเนี่ยผมรู้สึกว่าเซตอัพโรงงานเขามันยังแข็งไปสำหรับผมอันนี้ยังไม่มีการแอดจัดใดๆอย่างที่บอกเวลาเราน้อยมากผมรู้สึกว่ามันมีความหนืดในการทำงานค่อนข้างเยอะคือมันคืนตัวช้าฉะนั้นเวลาชนเวลากระแทกผ่านหลุมอะไรมันก็ทำให้มีขึ้นมือให้รู้สึกได้บ้างนะครับวิธีแก้กระซิบนิดนึงนะลองคลายรีบาวออกให้โชคมันทำงานเร็วขึ้นนิดนึงให้มันคืนตัวไวขึ้นนิดนึงมันอาจจะช่วยได้นะครับนี่ในส่วนหน้าก็ปรับใช้ให้มันเหมาะกับการใช้งานกับน้ำหนักบรรทุกของแต่ละท่านเพราะมันสามารถปรับได้ทั้งการรับน้ำหนักคือคอมเพรสชันและการคืนตัวคือรีบาวนะครับ2อย่างเลยอันนี้สเปคเทพๆได้ติดรถมาในสภาพโชว์รูมแบบนี้คนไทยเท่านั้นที่ได้สเปคนี้ครับส่วนการสะเทือนหลังนะครับก็สแตนดาร์ดไม่มีอะไรพิเศษและยังไม่เจอข้อตำหนิติติงอะไรฟีลลิ่งของช่วงล่างเป็นความรู้สึกเดียวกับการจับจูงนั่งขี่คือมันค่อนข้างจะเบาและมันจะไม่ใช่ช่วงล่างประเภทที่แบบว่าขี่แล้วหนึบดูดพื้นเป็นช่วงล่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ารถมันลอยตัวได้ง่ายนะครับฉะนั้นที่ความเร็วสูงอาจจะมีอาการของหน้ารถให้รู้สึกได้บ้างและอีกอันนึงที่ผมรู้สึกเวลาที่รถขึ้นลงคอสะพานเนี่ยผมรู้สึกว่าหน้ารถมันดูดพื้นดีกว่าหลังรถคือชนลูกคอสะพานปุ๊บเนี่ยหน้ารถมันไม่เด้งแต่หลังรถมันเด้งไวกว่าเหมือนกับน้ำหนักกดลงหน้ารถมันเยอะกว่าท้ายรถนะครับระบบเบรกจัดเต็มครับเจจวนที่ล้อหน้าเนี่ยเป็นเรเดียนเมาส์เป็นโฟลติ้งดิสขนาดใหญ่นะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นจานเดี่ยวนะครับสแตนดาร์ดมาพร้อม ABS ครับเป็น ABS แบบ full time นะครับปิดไม่ได้นะแต่การทำงานของเขาละเอียดไม่ได้สู้มือแรงมากนักนะครับวันนี้ได้ลองด้วยอีกอันหนึ่งที่ให้มาแล้วก็ได้ลองด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกเปิดคันเร่งมันตืดๆนะครับมันตืดๆอะไรมันตัดการทำงานรถคันนี้มีระบบ traction control ครับ traction control ตัดการทำงานของล้อหลังเมื่อมีการลื่นถลายตัดได้เนียนมากนะครับแล้วก็ traction control เนี่ยสามารถปิดการทำงานได้นะแต่มันไม่มีปุ่มแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปในฟังก์ชันลึกๆปุ่มปิดการทำงานของ traction control อยู่ไหนใช้วิธีกดปุ่มซีท
กดปุ่มเปิดเบาะนะครับกดค้างเอาไว้ตัวสัญลักษณ์ traction control มันจะขึ้นมานั่นคือปิดระบบเรียบร้อยนะครับกดปุ่มปิดการทำงานไปแล้วเนี่ยเรายกเลิกไม่ได้นะจะยกเลิกอีกทีคุณต้องดับเครื่องยนต์นะครับจะเปิดสวิตช์มาครั้งใหม่เขาก็เริ่มสตาร์ทด้วยการทำงานของระบบ traction control มันเป็นระบบความปลอดภัยที่เซตมาสแตนดาร์ดจะเริ่มทำงานครั้งเมื่อเราเปิดสวิตช์ครับในส่วนของชิ้นส่วนภายนอกของรถนะครับบอดี้ก็ยังเป็นสไตล์บิ๊กสกูตเตอร์นะขนาดใหญ่นะครับมีผมไล่ตั้งหัวไปหางเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตเปิดสวิตช์เครื่องยนต์เพื่อให้เห็นชัดๆเลยว่ามันมีอะไรได้อะไรมาบ้างเริ่มจากตอนหน้ารถวินชิลครับเป็นวินชิลขนาดใหญ่นะครับมีปีกด้วยนะรุ่นนี้มีนอกจากด้านบนแล้วมีปีกข้างๆด้วยนะครับเขาเป็นวินชิลไฟฟ้าครับสามารถกดปุ่มให้มันยกขึ้นสูงและกดปุ่มอีกครั้งให้มันกดลงต่ำได้แบบนี้เลยนะครับไม่มีสเต็ปนะคือขึ้นสุดลงสุดเลยตัวเฮดไลท์นะครับจะเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์นะครับ6ดวงแล้วก็ในส่วนของ Daytime Running Light เนี่ยมีลูกเล่นให้มันวิ่งแบบ flowing เขาเรียก flowing light ให้มันวิ่งขวาซ้ายตอนเปิดสวิตช์ไฟได้ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสวยงามนะครับที่สวิตช์แฮนด์เนี่ยมันก็ยังมีปุ่มเปิดไฟด้วยนะครับคือถ้าเราไม่ได้เปิดไฟหน้าเนี่ยมันจะติดแค่ Daytime Running Light นะครับแต่ถ้าเราเปิดไฟหน้าอะไรปุ๊บไฟใหญ่ Headlight จะติดขึ้นมาพร้อมกับไฟเรืองแสงสีแดงที่สวิตช์ประกับทั้ง2ข้างนะครับมีโหมดสปอร์ตและโหมดอีโคนะครับมันจะต่างกันอยู่นิดนึงต่างกันไม่เยอะนะครับอีโคเนี่ยคุณจะต้องแช่คันเร่งรอพักหนึ่งนะครับกว่าที่ความเร็วรอบเครื่องมันจะมานะครับแต่ถ้าเป็นสปอร์ตก็จะได้ความดุดันเร้าใจปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูว่าเสียงสตาร์ทเขาจะเป็นยังไงอย่าลืมบีบเบรกครับเนี่ยครับเสียงเครื่องยนต์เขามันจะเป็นแบบนี้นะครับอีกอันหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นจุดเด่นคือเสียงท่อเดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ดูนะเสียงท่อไอเสียค่อนข้างดุดันเร้าใจเลยทีเดียวแต่อันนี้มันเบิ้ลมากไม่ได้เพราะว่ามันติดแท็กชั่นนะครับจะดับเครื่องยนต์แล้วก็ปิดสวิตช์ลงนะถัดมาเป็นปุ่มสีแดงนะครับปุ่มสีแดงก็คือปุ่มเปิดปิดสวิตช์ไฟระบบไฟในรถนั่นเองนะครับปุ่มถัดมาคือปุ่ม Fuel ครับเปิดฝาถังน้ำมันนะครับและถังน้ำมันก็จะเป็นแบบที่ยังคงมีสายคล้องมาให้เหมือนเดิมนะครับวิธีปิดลงก็ใช้มือปึ๊บนะครับและปุ่มล่างถัดมาด้านขวามือก็จะเป็นปุ่มซีทครับกดเปิดอันเนี้ยนิดนึงเมื่อเช้าผมอะแทบจะร้องไห้คือพอเปิดแล้วมันปิดไม่ได้มันล็อกไม่ได้นะครับคือตรงเนี้ยมันมีสวิตช์ไฟฟ้าที่มันทำหน้าที่เป็นตัวล็อกกับปลดล็อกฉะนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามนะที่เปิดเบาะแล้วปิดไม่ลงกดยังไงมันก็ไม่ลงนะครับให้คุณไปกดกลุ่มซีทอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้ยินเสียงนี้แล้วเราค่อยล็อกเนี่ยเข้าแล้วคือถ้าจะเข้ามันไม่ใช้แรงเยอะนะครับแต่ถ้าคุณกระแทกปุ้งปังแล้วมันยังไม่เข้าไม่ต้องไปฝืนกดปุ่มซีทอีกครั้งหนึ่งแล้วลองกดย้ำลงไปใหม่อันนี้เป็นวิธีการที่ผมเจอมากับตัวเองเลยเบาะยังเป็นแบบสุญญากาศและนี่เขามีทีเด็ดคือเขามีหมอนรองมาให้ด้วยหมอนสเต็ปนี้ผมแอบดูด้านใต้มันสามารถถอดออกได้นะสำหรับคนที่ความสูงเยอะๆตัวใหญ่ๆผมสูง165ผมนั่งยันมาตรงนี้โคตรดีบอกเลยสบายมากๆสำหรับที่วางเท้าคนซ้อนท้ายนะครับกดปลดนะครับแล้วก็ถ้าจะเก็บก็กดลงมาจนกระทั่งได้ยินเสียงแตกเดียวนะอย่าไปกดลึกนะกดลึกมันเด้งออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยถ้ากดลึกมันเด้งนะแล้วกดจนกระทั่งได้ยินเสียงนี่แค่นี้เองนะครับส่วนพักเท้าของผู้ขับขี่ก็จะเป็นสเต็ปที่มีองศาความชันไว้ด้วยแล้วก็แนวระนาบไว้ด้วยนะครับมาดูที่สวิตช์ด้านซ้ายผมไล่จากด้านนอกเข้าไปด้านในเนาะก็จะมีหูกระต่ายผมเรียกหูกระต่ายนะครับเป็นสวิตช์ไฟพาสนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับใช้กดบนกดล่างนะครับมีไฟฮัซซาร์ดอยู่ด้านซ้ายอันนี้ผมชอบรถบางคันบางรุ่นเขาเอาไฟฮัซซาร์ดไปไว้ข้างขวาซึ่งผมว่ามันใช้ยากนะแต่รุ่นนี้ใช้ง่ายเลยอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตัดมาเป็นไฟเลี้ยวด้านล่างเป็นแต่นะครับถัดมาด้านในก็จะเป็นสำหรับการเลื่อนวินชิลนะครับแล้วก็อีก2ปุ่มด้านในจะเป็นปุ่มเซตกับปุ่มโหมดนะครับเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับการปรับตั้งหน้าจอซึ่งสามารถเลือกจอแสดงผลได้4แบบนะครับที่เก็บของนะครับยังมีอยู่2ฝั่งซ้ายขวานะครับลึกมากลึกจนใส่ขวดน้ำ1ลิตรกว่าได้สบายๆเลยนะครับ2อันเนี่ยมันจะมีความต่างกันตรงที่ว่าด้านขวานะครับเราจะสามารถกดเปิดได้ตลอดเวลาเลยนะครับเดี๋ยวผมสอนนี่ว่าโอ้โหเกือบศอกนะครับลึกมากนะครับแต่ว่าด้านซ้ายนะครับมันเป็นตัวที่จะต้องเปิดสวิตช์รถก่อนนะครับถึงจะเปิดออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้านในเนี่ยมันจะมีซ็อกเก็ตสำหรับเสียบชาร์จ
ไฟเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นซ็อกเก็ตที่เสียบแบบแนวตั้งเลยนะเสียบแบบแทงเข้าไปไม่ได้เสียบเข้าในนะเสียบแบบแทงเข้าไปอย่างนี้นะครับฉะนั้นก็จัดวางดีๆแต่พื้นที่เหลือเฟือครับลึกพอกันเลยเกือบศอกเหมือนกันนะครับก็มียางเก็บเอาไว้เรียบร้อยนะครับเรื่องของ power charge นะครับนอกจากข้างในกล่องเก็บของด้านซ้ายแล้วเนี่ยที่บริเวณคอนโซลของรถเนี่ยก็ยังมีอีก1จุดนะครับเป็น USB Type A นะขนาดใหญ่ๆหน่อยนะครับก็ไม่ต้องไปหาตัวแปลงนะครับเอาปลายสายเสียบจึกเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยที่แผงคอบน handle bar เนี่ยเขาก็สามารถปรับได้นะถ้าเราถอดไอ้เจ้าตัวพลาสติกครอบที่เป็นรูปทรงสมอเรือเนี่ยด้านบนเนี่ยเราเอาไขควงงัดออกจะเห็นน็อตหกเหลี่ยม3ตัวถอดตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ยแล้วเรายกแฮนด์ขึ้นมาเราจะเห็นเลยว่ามันมีสเต็ปที่2ของการปรับแฮนเดิลให้มันขยับเข้ามาใกล้ผู้ขับขี่ได้มากขึ้น1สเต็ปนะครับอันนี้คือห่างสุดนะถ้าคิดว่ามันยังห่างไปมันยังคุมยากตัวเราเล็กเนี่ยเราสามารถปรับเข้ามาได้นะครับแล้วก็มันจะมีตัวที่เป็นเกลียวไว้สำหรับต่ออุปกรณ์เสริมนะครับอันนี้เป็นออปชันมีอุปกรณ์เสริมแถมมาในกล่องอย่างที่ให้ดูไปแล้วครับกระจกมองหลังนะครับก็มาแนวของแต่งนะครับผมชอบอะไรรู้ไหมกระจกเนี่ยคือเขาเป็นกระจกที่มันเป็นหัวบอลนะหัวบอลอยู่ด้านบนไม่ใช่หัวบอลอยู่ด้านข้างนะเป็นหัวบอลอยู่ด้านบนฉะนั้นเวลาปรับกระจกอ่ะคือมันปรับได้แบบเนี้ยมันปรับได้รอบอ่ะเนี่ยมันปรับได้รอบเลยมันไม่ใช่แบบเงยขึ้นเงยลงแค่นี้ฉะนั้นมันหมุนได้หลายองศามากและตำแหน่งในการจัดวางของเขาความกว้างเหนือไหล่มุมมองดีมากต่อให้มันเป็นรูปทรงที่แบบว่าตรงปลายมันแหลมๆหน่อยนะแต่ผมไม่พบว่ามันเป็นจุดบอดนะค่อนข้างดีเลยตัวนี้ความสั่นสะเทือนก็ต่ำด้วยนะครับด้านท้ายนะครับมีแหลกขนาดใหญ่นะครับอันนี้ออกแบบไว้สำหรับการใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมแหละจากรูอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเป็น3ชิ้นนะแหลกเนี่ยตัวท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจวัสดุแต่ตัวข้างๆเนี่ยคอนเฟิร์มแล้วนะครับแมกนีเซียมอลลอยครับลงทุนใช้แมกนีเซียมอลลอยกับวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นโลหะชิ้นใหญ่ขนาดนี้เพื่ออะไรเพื่อที่เขาจะลดภาระน้ำหนักลงในรุ่นนี้ให้ได้มากที่สุดนี่คือจุดเด่นของ 368K ครับจากที่ขับขี่มาวันนี้รู้สึกว่ามันเป็นรถที่มีบอดี้ใหญ่แต่ให้ความสะดวกเรื่องของการขับขี่มีน้ำหนักในการบังคับควบคุมจับจูงเบามากๆนะครับแล้วก็สมรรถนะยังมาเต็มในเรื่องของอัตราเร่งตีนต้นจนถึงรอบกลางความเร็วปลายที่ทำได้เกินกว่าที่นักเดินทางต้องการซะอีกยังมีเรื่องของการยึดเกาะถ้าเป็นรถผมเองเนี่ยผมคงจะต้องไปปรับจูนกับช็อคอัพหน้าที่มันสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ยางที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นContinental นะครับโอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเวลาที่มีอยู่น้อยนิดกับSuntest 368K ในเวลาอันจำกัดนะครับสนใจยังไงก็เข้าไปดูนะครับที่โชว์รูม Suntest นะครับตอนนี้ไม่มีข้อกังขาอะไรทั้งเรื่องของคุณภาพสินค้าแล้วก็เรื่องบริการหลังการขายมีการรับประกัน5ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะครับราคาเปิดตัวนะครับพร้อมโปรโมชั่นครับ 169,000 บาทก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท Dynamic Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับที่ให้โอกาส KSL Riding Skill มาสัมผัสเทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้แล้วบอกต่อแก่ทุกท่านถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนชวนกันมาดูเยอะๆนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้วพบกันใหม่กับวิดีโอหน้าจากเรา KSL Riding Skill วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ